อย่าหยอกกันใกล้เตาได้ลูกเฮ้ยจัดมันสิไปตำมันเตานั่นอยู่น่ะเตาอบไก่น่ะเอาเลยแจ็คเอาเลยดื้อคักเนี่ยดื้อคักดื้อเนี่ยบริสุทธิ์ได้ตบผู้นั้นตบผู้นี้เดี๋ยวก็ตบแม่ตบพ่อได้มักแน่หน่อยอากาศเย็นๆมันก็สอบนะหมาเนาะหมาเมืองหนาวนั่นดามแล้วแจกมันดื้อไรเดี๋ยวเล่นกับพี่แรงนายจอดตีโมเก่งนะหมอเลยมึงดูย่างไก่นั่นดังจวดอยู่นั่น
ไก่มาย่างอีกแล้ววันนี้เดี๋ยวแดดเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวแดดเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวฝนตกมาเสาร์นี่เนาะเอาคิดดื้อปิ้งไก่ให้หมาหน่อย2 ตัวนี่ตึงกระดองกระแดงจะดื้อหลายพุ่นน่ะตีอ้ายอย่าไปตีอ้ายเด้อลูกมานั่งเฝ้าไก่มันเด้อนั่งเฝ้าไก่ย่าง